วัสดีครับวันนี้ครับซุปเปอร์คัพครับตัวใหม่ล่าสุดซุปเปอร์คัพตัวใหม่ล่าสุดครับไฟหน้า LED นะครับในสีเขียวไมตี้เอ็กนะครับสวยๆใหม่ๆคลาสสิกกันไปนะครับรถใหม่ครับออกมาได้73กิโลเมตรครับนี่ติดกันขโมยครับกันขโมยแมสครับกดล็อกครับล็อกแบบมีเสียงครับอันนี้ครับล็อกแบบมีเสียงคนมาโดนมีเสียงร้องครับครั้งแรกก็เตือนก่อนร้องสั้นๆแล้วหยุดเตือนก่อนถ้าโดนอีกร้องยาวเลยครับร้องยาวเลยครับรอบนี้กดล็อกครับครับลั่นครับล็อกอีกแบบหนึ่งล็อกแบบไม่มีเสียงครับกด2ทีล็อกแบบไม่มีเสียงกรณีว่าไม่อยากให้มีการรบกวนเลยเขาไม่อยากให้มีการรบกวนนะครับล็อกโหมดเงียบนะครับไม่มีเสียงรบกวนครับล็อกโหมดเงียบนะครับกดล็อกครับกดล็อกทีนี้มันสาธิตการสตาร์ทด้วยรีโมทครับดูนะครับไม่ต้องใช้กุญแจนะครับกุญแจถอดออกครับสตาร์ทได้ครับสตาร์ทด้วยรีโมทครับดูครับสตาร์ทด้วยรีโมทครับเครื่องติดหน้า LED แจ่มเครื่องติดครับกุญแจไม่ต้องใช้นะครับดูครับไม่ต้องใช้นะสามารถขี่ได้เลยครับดับเครื่องครับเครื่องนี้จะสาธิตขั้นตอนต่อไปคือสตาร์ทด้วยกุญแจครับสตาร์ทด้วยกุญแจนะสตาร์ทด้วยกุญแจแต่สามารถดับได้ด้วยรีโมทครับดับเครื่องด้วยรีโมทครับเครื่องดับครับครับทีนี้ต่อไปจะสาธิตวางถูกโจรกรรมครับเราจะล็อกไว้ปุ๊บจะล็อกแบบมีเสียงหรือล็อกแบบไม่มีเสียงก็ได้นะครับล็อกไว้ปุ๊บถ้าถูกโจรกรรมกุญแจผีเหล็กแหลมอะไรแล้วแต่แทงทำลายเบ้าเปิดออนปุ๊บรถจะร้องทันทีนะครับและไม่สามารถสตาร์ทได้ด้วยนะครับจะตัดระบบไฟออกร้องเลยครับรถร้องเลยครับสตาร์ทไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับติดกุญแจก็ไม่หยุดนะครับก็ยังร้องอยู่นะครับต้องปลดล็อกครับปลดล็อกนะครับปลดล็อกรถถึงจะหยุดร้องนะครับครับเรียบร้อยครับจากการสาธิตการใช้งานการขโมยครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับซุปเปอร์คัพตัวใหม่ล่าสุดนะครับหรือจะเป็นซุปเปอร์คัพตัวก่อนหน้าก็ติดได้นะครับหรือรุ่นอื่นๆก็มีนะครับติดได้หมดครับรถตลาดทั่วไปนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ